ซอยแคบๆนั้นที่ต่อเชื่อมกับถนนสายหลักมันได้ทอดยาวลึกเข้าไปนับกิโลและสภาพถนนซอยนั่นบางช่วงก็สภาพยังดีแต่ส่วนมากแล้วชำรุดทรุดโทรมแทบจะดูไม่จืดหน้าฝนน้ำขังนองซ้ำวัชพืชข้างๆทางก็ลุกล้ำกินแดนมันขึ้นมายึดครองถนนโดยที่ประชากรในซอยนั่นก็ไม่มีใครใส่ใจที่จะดูดำดูดีแม้จะผ่านกันทุกวันเป็นแม้วันนักขัตฤกษ์วันสำคัญได้เวียนมาหลายวาระคนซอยอื่นก็ร่วมแรงร่วมใจทาบทามตกแต่งขอบทางขอบถนนแต่ว่าซอยนี้หรือชื่อเป็นทางการตามที่ไปรษณีย์รู้จักก็คือซอยร่วมใจกลับไม่มีคนร่วมใจกันเหมือนกับชื่อซอยเลยแม้แต่น้อยเดโชชายหนุ่มวัย30ต้นได้เดินทำเพลงผิวปากอย่างสบายอารมณ์เขาเดินเข้ามาในซอยหลังจากที่เขาลงรถตรงปากซอยในตอน2 ทุ่มแม้จะจ่ายพิเศษให้มอไซค์รับจ้างเข้ามาส่งมันก็ไม่ยอมเข้ามาโดย2 ข้างทางมันช่างเปรี้ยวสิ้นดีแสงจากไฟฟ้าข้างทางในปี 2530 นั่นมันก็ริบหรี่เต็มทนนานถึงจะมีสักดวงเดโชนั้นเป็นนักเล่นเขาเพิ่งออกจากบ่อนเฮียกวงตั้งแต่หัวค่ำเพราะว่ายังไม่ทันได้ลงมือเล่นไม่ทันได้เล่นพนันใดๆก็ดันไปมีเรื่องกับนักเลงคุมบ่อนเข้าซะก่อนไอ้โจโฉก็คือชื่อของมันเดิมทีใครๆก็เรียกมันว่าไอ้โจโฉแต่พอนานวันเข้าความโหดเหี้ยมของมันที่แสดงออกมาอย่างต่ำช้ารังแกได้แม้แต่กระเทยแก่ๆพวกในวงการบ่อนก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่จากโจโฉเป็นโจโฉดและดูเหมือนเจ้าตัวก็จะชอบชื่อนี้ซะด้วยมันว่าขลังดีและเดโชก็ดันไปจีบน้องเมียของมันเข้ามันก็เลยไม่ชอบหน้าเขามาสักระยะหนึ่งวันนี้จู่ๆไอ้โจโฉดมันก็ตบกระบาลเดโชเอาดื้อๆตอนที่เขากำลังหย่อนตัวลงนั่งในวงไฮโลเท่านั้นเองมือที่ไวของเขาก็กระชากเจ้าเสือซ่อนเล็บออกมาจากข้างเอวมือทั้งซ้ายขวาของเขาได้ช่วงแทงเข้าไปที่ศอกเอวของมันแบบสั่งสอนไม่อยากจะเอาถึงตายเพราะว่าถ้าจะเอาจริงเขาแทงตรงหน้าอกมันก็ได้เจ้าโจโฉดแผดเสียงร้องอีตอนที่เดโชถอนคมเจ้าเสือซ่อนเล็บคู่ออกจากมันเอวของมันเลือดสีคล้ำพุ่งกระฉูดตามมาเป็นสายเขายันเปรี้ยงเข้าที่หน้ามันส่งท้ายก่อนที่จะเพนออกมาไม่เหลียวหลังในขณะที่เจ้าโจโฉดนักเลงหวงน้องเมียก็ได้ล้มคว่ำเป็นล้มสลบตั้งแต่เห็นเลือดของตัวเองเดโชเดินถึงกลางซอยเขาก็เลี้ยวขวาเข้าบ้านเช่าโคโรโกโสที่เขาเช่าอยู่ตัวคนเดียวอยู่คนเดียวมานานดกเปิดประตูแล้วก็เสือกตัวขึ้นบนที่นอนอย่างอิดโรยหลังจากตรากตรำมาตลอดวันแล้วไหนจะเพ่นหนีออกจากบ่อนอีกโชคดีที่มอไซค์รับจ้างผ่านมาพอดีเขาเลยเพ่นลอยนวลมาได้และกำลังนอนเคลิ้มๆจวนจะเข้าผวังค์เสียงติดประตูดังโครมใหญ่ก็เกิดขึ้นพร้อมกับเสียงตะโกนออกมาไอ้ลูกหมาแกกระซวกพี่ข้าหมูว่าคำแล้วมานอนสบายอยู่ตรงนี้หรือแกสวยแล้วไอ้เวนพร้อมกับเสียงพูดประตูเก่าๆของห้องก็ถูกยันจนหลุดจากบานพับไปข้างหนึ่งมันได้เอียงกระเทเล่พร้อมกับใครหลายคนกดถลันเข้ามาจากนั้นไม่รู้มือใครตีนใครก็ระดมใส่เดโชที่ยังไม่ทันตั้งตัวจนแม้แต่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเขาก็ร้องแทบจะไม่ทันเพราะเหตุการณ์นั่นมันรวดเร็วมากมายซะเหลือเกินและก่อนสติสัมปชัญญะจะดับวูบลงก็รู้สึกเจ็บแปรบอย่างแรงที่ท้ายทอยพร้อมกับได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนกับว่ามันดังมาจากที่ไกลแสนไกลว่าไปกันเถอะมันคงจะไม่รอดแล้วล่ะพวกเราสมน้ำหน้ามันตายซะได้ก็ดีดันเล่นน้ำที่ท่าจากนั้นเดโชก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเวลาได้ผ่านไปอย่างเนิ่นนาน
เคว้งคว้างและล่องลอย เขาค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างลำบากและสิ่งแรกที่เขามองเห็นก็คือ สีขาวโพลนเบื้องหน้าเต็มสองตาพร้อมกับเสียงของชูชัยเพื่อนรักของเขาดังอยู่ใกล้ๆฟื้นแล้วจริงๆด้วยนายเดโชชูชัยนี่ข้าอยู่ที่ไหนข้าตายไปหรือยังนี่ทำไมทุกอย่างในสายตาของข้านะมันขาวโพลนไปหมดเลยเพื่อนใจเย็นๆเดโชฟื้นมาก็ตลกเลยนะเองนะก็เองเบืองตาจ้องมองเพดานสีขาวของโรงพยาบาลมันก็ต้องขาวโพลนสิวะชูชัยบอกพร้อมกับจ้องมองเดโชยามเป็นห่วงเป็นใยแต่ในใจของเขาก็นึกกลัวว่าเดโชนั่นจะเพี้ยนไปซะแล้วเพราะว่าสภาพที่เขาไปเจอก็คือเดโชได้นอนสลบเหมือดจมกองเลือดอยู่โชคดีที่เขาไปเยี่ยมหาพอดีถ้าหากว่าเมื่อวันก่อนนั้นเขาไม่ได้ไปแล้วก็ไม่แน่ป่านนี้เดโชอาจจะไปคุยกับท่านยมซะแล้วเพราะบ้านที่เขาเช่าอยู่นั่นมันตั้งอยู่ห่างจากหลังอื่นๆจนเพื่อนบ้านไม่มีใครรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาเลยเดโชออกจากโรงพยาบาลในอีก7 วันต่อมาซึ่งก็ได้ชูชัยเพื่อนของเขาที่ทำงานเป็นนายหน้าขายทุกอย่างคอยดูแลอยู่เรื่อยๆและชูชัยก็ย้ายเดโชให้มาอยู่ด้วยกันกับเขาในบ้านสวนแถวท้ายตลาดเอ็งพักผ่อนให้หายดีก่อนเพื่อนไม่ต้องห่วงนะเรื่องกินเรื่องอยู่นะข้าจะช่วยเหลือเองให้เพื่อนยากชูชัยบอกกับเดโชอย่างคนใจนักเลงตอนที่เขาเอามาอยู่ด้วยกันที่บ้านและมีความผิดปกติได้เกิดขึ้นกับเขาและเดโชก็เพิ่งจะรู้ในวันนี้เองเมื่อจู่ๆเดโชที่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนอันเปลี่ยวสงบที่บ้านของชูชัยที่เขาเข้ามาอาศัยอยู่นั่นจู่ๆเดโชก็กลับมองเห็นชายชะกัน 3-4 คนกำลังนั่งอยู่ในรถที่เบนหัวเข้ามาในซอยและกำลังจะเลี้ยวเข้ามาที่บ้านสวนและที่สำคัญก็คือว่าพวกนั้นมันมีอาวุธปืนเต็มอัตราอยู่ในรถซึ่งเป็นรถเก๋งเก่าๆคันที่ว่านั่นและหนึ่งในนั้นเดโชจำได้ทันทีว่ามันก็คือไอ้เจิดน้องชายไอ้โจโฉดนั่นเองและไม่มีเวลาคิดว่าจะเอายังไงต่อไปอีก5 นาทีรถของพวกมันต้องมาถึงตัวเรือนแน่ๆเดโชสลัดความแปลกใจที่เขามองเห็นพวกมันออกไปก่อนที่จะตรงขึ้นไปบนบ้านคว้าเอาเจ้ามฤตยูสีดำมาเมือกที่ชูชัยทิ้งไว้ให้เป็นเพื่อนเจ้า9 มม.กระบอกนี้สร้างความอุ่นใจให้เขาอยู่ไม่น้อยซ้ำยังเป็นฝ่ายได้เปรียบที่รู้เห็นการมาของไอ้เจิดล่วงหน้าซะอีกรถเก๋งเก่าๆจอดพืชห่างจากตัวบ้านไกลโขแล้ว4 คนบนรถตามทยอยลงมาอย่างเงียบงันไอ้เจิดทำสัญญาณให้อีก2 คนอ้อมไปอีกทางเพื่อตรงไปหลังบ้านในขณะที่มันกับเพื่อนอีกคนตรงไปทางหน้าบ้านพวกมันทั้ง4ค่อยๆย่องตรงเข้าไปอย่างเงียบเชียบเหมือนพยัคฆ์กาที่รอตะปบเหยื่อแต่มันหารู้ไม่ว่าตอนนี้พวกมันนั่นเองที่จะกลายเป็นเหยื่อซะเองมากันครบแล้วก็ดีแล้วล่ะพวกมึงมีเสียงห้าวๆดังขึ้นที่ด้านหลังพร้อมกับพูดซ้ำทับต่อไปว่าอย่าขยับแม้แต่คนเดียวใครขยับข้าจะยิงไอ้เจิดทันทีและไอ้2 คนที่แอบอยู่หลังบ้านด้วยเองออกมาเดินชูมือออกมารวมกันตรงนี้เร็วเข้าเดโชตะโกนพรางพูดต่อว่าเอง2 คนหลังบ้านที่ซุ่มอยู่ตรงโอ่งน้ำคนหนึ่งแล้วก็ที่เล้าไก่น่ะข้าเห็นตั้งนานแล้วนะโว้ยและเองก็ชื่อว่าไอ้โฉมกับไอ้แดงข้าจะให้เวลาแค่1 นาทีถ้าไม่ออกมาแล้วก็ไอ้เจิดลูกปีของเองม่องเท่งแน่ๆและแทบประทานขาดคำไอ้โฉมกับไอ้แดงก็ต้องค่อยๆออกมาอย่างงงๆมันสงสัยว่าไอ้เดโชรู้จักชื่อมันได้อย่างไรและเห็นมันตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้เจิด
กับแมวเพื่อนอีกคนก็สงสัยเช่นกันเฮ้ยเองรู้ได้อย่างไรวะว่าข้ามานะไอเดโชไหนข้าก็เสียเปรียบเองแล้วนะบอกข้าหน่อยเถอะไอเจิดถามอย่างกังขาก็ข้าเห็นเองนะสิวะไม่มีอะไรมากเองนะอย่าขี้สงสัยให้มากพูดจบเดโชก็เตะตูมเข้าที่ชายโครงของเจิดปืนในมือของเขากวาดไปมานอนคว่ำหน้าให้หมดไม่งั้นไอ้เจิดตายพูดจบเขาก็เตะตูมเข้าให้ที่ไอ้แมวจนมันขมำพวกมันไม่มีใครกล้าชักปืนเพราะว่าเดโชยืนอยู่ด้านหลังก่อนแล้วแต่ตอนนี้ปืน4 กระบอกของเจ้าพวกเดนนรกก็อยู่ที่เดโชพวกแกยังมีปืนอยู่ในรถอีกนะข้ารู้เดโชพูดไม่มีเราไม่มีอะไรแล้วโอ้โหกระเจิดพูดแล้วเขาก็เอาตีนเหยียบท้ายถอยของมันปืน2 กระบอกอยู่ใต้เบาะที่นั่งมันเป็นปืน11 มม.แกนึกว่าข้าไม่รู้หรือข้าจะบอกให้แกไปเอาปืนมาจากไอ้โจโฉดเมื่อ2 วันก่อนใช่ไหมฮะนี่แต่แกรู้ได้ยังไงนี่รู้ว่าเกลือจะเป็นหนอนไอ้เจิดอุทานออกมาอย่างตกใจแต่คำว่าเกลือจะเป็นหนอนก็หมายถึงว่ามีคนทรยศในทีมนั่นเองข้าไม่จำเป็นต้องบอกแกว่าข้ารู้ได้อย่างไรพวกแกก็ไปเคลียร์กันเองก็แล้วกันแต่ที่แน่ไอ้โจโฉดน่ะตอนนี้น่ะกำลังกกเมียไอ้แดงอยู่นะถ้าไม่เชื่อแกรีบไปดูเลยข้าจะปล่อยพวกแกไปแต่ว่าข้าขอตบคนละชาติก่อนและข้าบอกก่อนนะโว้ยอย่าให้ข้าเจอพวกแกอีกครั้งแต่ครั้งหน้าพวกแกเจอกับข้านะแกจะไม่โชคดีแบบนี้พูดจบเขาก็ตบเปรี้ยงเรียงตัวคนละชาติก่อนที่จะปล่อยออกไปพร้อมกับสำทับไล่หลังแกรีบไปเลยไอ้แดงหนังกำลังจะฉายแล้วโดยเมียของแกน่ะเป็นนางเอกนะไอ้แดงไม่ได้โต้ตอบอะไรมันลุนลานตาลีตาเหลือกตรงไปที่รถแล้วก็รีบสตาร์ทรถนำคณะออกไปจากสวนอย่างเร่งรีบเหมือนไฟหล่นก้นพวกมันก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่าเดโชหลอกหรือจริงกันแน่และถ้าจริงไอเดโชมันรู้ได้อย่างไรชูชัยได้กลับมาตอนค่ำๆในเดโชก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังพร้อมกับเรื่องความแปลกและพิเศษที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเขาให้ชูชัยได้ฟังพร้อมกับตบท้ายว่าถ้าเองไม่เชื่อนะเว้ยข้าจะทายเล่นๆให้ดูก็ได้ว่าตอนนี้นะในกระเป๋าตังค์ของเองนะมีเงินเท่าไหร่และก็เป็นธนบัตรอะไรบ้างเดโชพูดแต่โดยไม่รอให้ชูชัยตั้งคำถามเขาสามารถตอบได้ถูกทุกประการว่ามีอะไรอยู่เท่าไหร่รวมถึงเรื่องอื่นๆเล่นเอาชูชัยงงเป็นไก่ตาแตกชูชัยอึ้งอยู่ครู่ใหญ่พร้อมกับทำท่าเหมือนจะนึกอะไรได้เขาก็ค่อยพูดออกมาอย่างพินิจพิเคราะห์ข้าว่าข้าพอจะรู้แล้วว่าไอเดโชเรื่องที่เองจู่ๆก็มีตาทิพย์นะเองรู้แล้วหรือเพื่อนเดโชถามอย่างใจลอยใจแล้วเดโชข้าว่านะมันคงจะมาจากที่เองน่ะโดนรุมซ้อมแล้วก็ตีเข้าที่ท้ายถอยของเองนั่นแหละคงจะไปโดนเส้นอะไรสักอย่างของเองหรือไม่ก็ช่วงที่เองสลบยาวไปนะมันอาจจะมีการในร่างกายของเองนะได้ไปเปิดรับพลังงานบางอย่างเข้ามาโดยบังเอิญมันก็เลยเป็นแบบนี้เองนะคงพอจะรู้เรื่องนะที่บางคนโดนฟ้าผ่าแล้วไม่ตายแต่เกือบตายใช่ไหมวะพอฟื้นขึ้นมาก็เป็นแบบเองนี่ละกลายเป็นว่ามีตาทิพย์บ้างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าบ้างก็คือได้สัมผัสพิเศษเอาดื้อบางทีนะข้าว่าอาจจะเป็นการไถ่โทษจากสวรรค์ก็ได้ว่าเพื่อนชูชัยร่ายยาวอย่างคนที่มีความรู้ระดับครูบาอาจารย์
จริงด้วยใจจริงของเองข้าก็พอจะเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกัน นึกไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นกับข้าเอง ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตาเขารำพึงออกมาอย่างเริ่มมีความสุขและอีก2-3 คืนถัดมา2 เกลอก็มายืนปลออยู่ในบ่อนเปิดใหม่แถวชานเมืองคืนนี้เดโชกวาดเงินไปร่วมแสนจากการแทงไฮโลซึ่งเป็นการง่ายสำหรับเขาไปซะแล้วโจรชูชัยต้องสะกิดให้พอเดโชจึงได้เลิกพอก่อนเดโชเดี๋ยวโดนคอมเมนต์แล้วก็เป็นที่สงสัยนะชูชัยได้กระซิบบอกเพื่อนแล้วก็ชวนกันออกจากบ่อนราวๆ5 ทุ่มเท่านั้นทั้งคู่ได้แวะซอยข้าวต้มก่อนเข้าบ้านแล้วก็หลับไปอย่างสุขารมณ์วันต่อมาก็เช่นกันทั้งคู่เข้าไปบ่อนเดิมแล้วก็เล่นไพ่ดูบ้างไม่ว่าจะเป็นรัมมี่ผสมสิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่เป็นอันว่าชนะเรียบกวาดมาหลายแสนและสรุปแล้วบ่อนรอบๆจังหวัดล้วนเสียเงินให้กับเดโชย้อนวันหนึ่งในยามค่ำคืนเมื่อทั้งคู่ออกจากบ่อนของเฮียสงบ่อนใหญ่ที่สุดที่มีไอโจโฉเจ้าเก่าดูแลอยู่รวมทั้งไอเจิดคนเดิมและก็คนอื่นๆพวกมันก็จำเดโชโจทย์เก่าได้ทันทีปล่อยมันก่อนให้มันเล่นไปก่อนเอาไว้มันออกจากบ่อนแล้วตามไปเก็บมันไอโจโฉบอกไอเจิดญาติของมันอย่างเรียบเหมือนว่าการฆ่าคนนั้นเป็นเรื่องปกติก็ใช่นะสิก็มันเพิ่งเก็บไอแดงสมุนของมันเองไปไม่นานเพราะว่าไอแดงนั้นไปรู้เห็นตอนที่มันแอบไปนอนกับเมียของไอแดงแต่ที่ไอแดงรู้ก็เพราะวันนั้นเดโชแต่เป็นคนบอกนั่นเองและเมื่อเรื่องมันเปิดเผยไอโจโฉก็เก็บลูกน้องตัวเองเอาดื้อๆแถมยังเอาเมียมันมาเชยโฉมอีกอย่างหน้าด้านแต่ก็อย่างน่าทุเรศเหลือประดาถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่พี่โจว่าก็แล้วกันไอ้เจิดคล้อยตามมันรู้สึกแค้นใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่โดนทั้งติดและตกเมื่อหลายเดือนก่อนโดยลืมนึกไปว่าพวกมันเองนั่นแหละที่ได้รุมทำร้ายเดโชมาก่อนคอยดูเธอมึงมันคำรามข้าจะเอาคืนทบต้นทบดอกเลยทีเดียวให้เดโชกับชูชัยนั้นเขาได้เห็นไอ้เจิดแล้วก็พวกมันอยู่ก่อนแล้วจากตาทิพย์ของเขาแต่ว่าแซงทำเป็นไม่รู้ตัวจนเมื่อกวาดเงินในบ่อนไปร่วมล้านพวกเขาก็ทำท่าจะกลับแต่ว่าแกล้งทำท่าทำทีเข้าไปในห้องน้ำก่อนทางด้านหลังเร็วเข้าใจที่หลังห้องน้ำมันมีทางออกตรงกำแพงแต่ว่าเราต้องปีนกำแพงออกไปนะมันมีท่อซีเมนต์อยู่แถวนั้นข้ามองเห็นพวกเราปีนขอบท่อแล้วก็เหนี่ยวกำแพงออกไปแล้วก็ไปซุ่มคอยซ้อนแผนของมันอีกทีเอาให้มันบ้าไปเลยคืนนี้ฮ่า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 เดโชว่าอย่างนึกสนุกไอ้โจโฉกับไอ้เจิดได้มองเห็นพวกเดโชไปห้องน้ำแล้วมันได้รออยู่จนผิดสังเกตก็เลยให้ลูกสมุนตามไปดูไม่เห็นมีใครเลยพี่โจในห้องน้ำน่ะไอ้ทวนลูกน้องมือดีกลับไปรายงานไอ้เจิดตกอกผางมันหันไปพูดกับลูกพี่ก็คือไอ้โจโฉถ้าจะโดนมันหลอกแล้วล่ะพี่พวกเรารีบไปที่ร้านจอดรถมันต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเพราะว่ายังไม่มีใครขับรถออกไปเลยเร็วเข้าเราจบพวกมันก็ทะลันออกนำอย่างใจร้อนแล้วก็จริงดังคาดรถทุกคันของลูกค้ายังอยู่ครบตรวจดูทุกคันอย่าให้มันเพ่นออกไปได้ครับพี่ปืนหลายกระบอกแต่ถูกจ้องไปยังรถทุกคันที่จอดอยู่โดยคนภายในบ่อนไม่ได้รู้เลยว่าด้านนอกกำลังจะเกิดเหตุการณ์วินาศสันตโรแล้วเอาละพวกเองมากันครบก็ดีแล้วชูมือขึ้นแล้วนอนคว่ำลงไปใครไม่เชื่อฟัง
มันก็จะเป็นเหมือนไอ้ตัวแรกนั่นคาดคำสมุนคนที่อยู่ด้านหน้าซ้ายสุดด้านติดกับรถ BM ก็ถูกยิงปังเข้าที่โคนขาซ้ายมันได้ร้องลั่นและสุดหวบลงนอนแหกปากร้องเร่าๆอย่างเจ็บปวดไอ้เจิดและพวกที่เหลือตกใจสุดขีดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีกแล้วเหมือนเมื่อครั้งที่พวกมันบุกไปที่บ้านชูชัยไม่มีผิดเปลี่ยนไอ้นายรกเดโชนั่นมันรู้ได้อย่างไรวะนี่เป็นปัญหาที่มันคบคิดไม่ออกเอาซะเลยและเจิดก็ต้องหยุดคิดเมื่อเสียงที่มันคุ้นเคยได้ดังขึ้นเจอกันอีกแล้วไอ้เจิดอย่านะโว้ยข้าเห็นในโคนขาของแกน่ะมีปืนจิ๋วซ่อนอยู่นี่.22ใช่ไหมอยู่เฉยๆนานอย่างนั้นเดโชพูดพร้อมกับเอาเท้ายันเข้าที่ก้นของเจิดแล้วก็ล้วงควักจนได้ปืนกระบอกเล็กที่ซ่อนอยู่เจิดยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ไอ้นี่มันรู้ทุกอย่างได้อย่างไรเอาละทีนี้ก็ไอ้โจโจดเองน่ะซ่อนอยู่ในรถจากัวสีดำออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ออกข้าจะเผารถครับประตูรถจากัวก็เปิดผางแต่ไอ้โจก็ยังไว้ลายมันสาดกระสุนใส่ยังไม่กลัวโดนลูกน้องเข้ามาเองชูชัยที่คุมเชิงอยู่ก็ยิงสวนไปทันทีไอ้โจเป็นเข้าเงามืดวิ่งทะลันกลับเข้าบ่อนเดโชได้เล็งตามอย่างประณีตยิงไปที่ประตูบ่อนเสียงดังปังแล้วก็เสียงเพลงดังเมื่อกระจกที่ประตูทางเข้าบ่อนนั่นได้แตกหล่นลงไอ้โจโฉดหันรีหันขวาแล้วก็วิ่งย้อนกลับออกไปทางถนนใหญ่เดโชยิงไล่หลังไปอีกเสียงดังปังไอ้โจหลบแล้วก็ยิงสวนมาอย่างมั่วเสียงไอ้เจิดร้องเมื่อโดนลูกปืนของไอ้โจเข้าที่หัวไหล่เพราะว่ามันดันลุกขึ้นจะเป็นหนีก็เลยซวยไปเองตายไอ้โจเดโชตะโกนขึ้นพร้อมกับรัวยิงอาก้าที่เขาออกมาด้วยเขายิงไปชุดใหญ่ไอ้โจตกใจสุดขีดมันเป็นหนีตายไปที่ถนนใหญ่อย่างลืมตัวมันได้กระโจนตัดถนนจะตรงไปอีกฝั่งตรงข้ามเสียงดังเอี๊ยดแล้วก็โครมใหญ่รถแท็กซี่ป้ายเหลืองที่วิ่งมาถึงตรงนั้นพอดีได้ชนโครงเข้าเต็มในร่างของไอ้โจโฉดมันร้องสุดเสียงแล้วก็ลอยขึ้นแล้วกระเด็นตกลงมาสติสตังค์ดับวูบไม่ได้สติไปในทันทีก้าวข้ามความเจ็บไปโดยปริยายผ่านไปร่วม3 เดือนตอนนี้เดโชกลายเป็นผู้มีอันจะกินและชูชัยก็ออกจากงานที่เป็นนายหน้าแล้วก็คอยดูแลธุรกิจให้เดโชที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรและอื่นๆอีกมากเขามีตาทิพย์มองเห็นสมบัติที่อยู่ใต้ดินมองเห็นแต้มไฮโลและมองเห็นทุกอย่างก็มองเห็นทะลุเสื้อผ้าทะลุพื้นดินทะลุพื้นตึกเขายังมองเห็นได้ไกลนับกิโลเลยทีเดียวแต่คนที่รู้ความลับนี้มีเพียง2 คนเท่านั้นก็คือลินดาเมียใหม่ของเขากับชูชัยเพื่อนรักส่วนไอ้เจิดนั่นแต่กลายเป็นอัมพาตเพราะลูกปืนของโจที่ยิงโดนเส้นประสาทสำคัญและไอ้โจโฉดเองกลับไม่ตายมันรอดตายจากการโดนรถชนอย่างปาฏิหาริย์แต่ก็ต้องตัดขาทิ้งทั้ง2 ข้างลูกเมียและบริวารพวกมันต่างหนีหายหมดซ้ำร้ายกลับต้องเข้าคุกเพราะว่ายิงไอ้เจิดและผัวพันกับการพนันและสิ่งผิดกฎหมายหลายอย่างทางคุกให้มันคอยช่วยเหลือพ่อครัวคอยเป็นลูกมือทำอาหารเลี้ยงนักโทษคอยเตรียมอาหารและล้างจานนับร้อยใบและคอยล้างห้องน้ำโดยโจโฉดจะอยู่บนรถเข็นตลอดเวลา
น่าเวทนายิ่งนักต่อมาไม่นานเดโชก็ได้สละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรมโดยเขาได้บวชตลอดชีวิตและฝากลินดาไว้กับชูชัยให้ดูแลแทนเขารวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมดเขามุ่งหน้าเข้าหาป่าเพื่อทุดงค์และก็พบว่าหนทางในร่มกาสาวพัสมันช่างร่มเย็นสงบและก็มีความสุขอย่างแท้จริงแต่แตกต่างจากโลกภายนอกที่วุ่นวายโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวโอ้สุขใดหนอจะเท่ากับสุขในธรรมพระเดโชได้รำพึงขณะนั่งภาวนาอยู่กลางป่าลึกแห่งเทือกเขาตนาวสีเพียงลำพังโดยท่านหารู้ไหมว่าที่ด้านหลังของท่านนั้นมีรากมหึมาของพญางูยักษ์งูเจ้าถิ่นที่ขนาดเท่าต้นตาลและจ้องมองท่านอยู่อย่างประสงค์สิ่งใดก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ถ้าหากบุญบารมีของท่านเดโชยังคงไม่เหลืออยู่ท่านก็ต้องรอดจากการตกเป็นเหยื่อของพญางูยักษ์อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากท่านหมดบุญในโลกนี้แล้วนั่นก็สุดแท้แต่กรรมที่ได้กระทำมาก็แล้วกันอย่างที่พระท่านว่าทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้เองจบบริบูรณ์